กอขอขอคอคอคองอจอชอชอซอชอยอดอตออุ้ยขอโทษลูกตอถูกต้องนะลูกตอตอขอคอพอนอบอปอหอฝอพอฟอพอมอยอรอลอวอสอสอสอหอลอ